ฟุตบอลฮิสตอรีคลิปนี้ขอเสนอโอมามูสราชาอียิปต์คนต่อไปกับเส้นทางชีวิตที่ขัดใจพ่อเรื่องราวของนักฟุตบอลชาวแอฟริกันส่วนใหญ่มักจะเดินทางมาจากความลำบากยากจนแล้วค่อยๆตะเกียกตะกายจนพลิกชีวิตของตัวพวกเขาเองขึ้นไปเป็นระดับท็อปแต่โอมามูสนั้นโดดเด่นและแตกต่างอย่างสิ้นเชิงครับเขาไม่ต้องต่อสู้กับความยากลำบากและอุปสรรคทางการเงินแต่ในทางกลับกันครับเขาก็ไม่ได้ปราศจากความท้าทายไปเลยสักทีเดียวเพราะต้องต่อสู้ทางจิตใจกับบุคคลที่บ้านของเขาอย่างคุณพ่อแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเส้นทางของเขาโอมาคาริดโมฮัมเหม็ดอับเดลซาลามามูดเกิดวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 1999 ในเมืองไคโรเมืองหลวงของประเทศอียิปต์เขาเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยครับมีมรดกตกทอดสิทธิพิเศษในชีวิตที่เรียกได้ว่าสะดวกสบายเพราะคุณพ่อของเขาเป็นวิศวกรมืออาชีพที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งของประเทศอียิปต์ซึ่งก็ไม่แปลกครับที่เขาจะวางรากฐานและให้ความสำคัญกับการศึกษาเป็นอย่างยิ่งเพื่อหวังว่าลูกชายจะเดินตามรอยเส้นทางที่คุณพ่อวางไว้ให้เขาส่งมามูดไปเข้าเรียนในโรงเรียนนานาชาติตั้งแต่อนุบาลครับซึ่งเป็นถึงโรงเรียนอันทรงเกียรติประจำกรุงไคโรแต่ความเป็นจริงมันแตกต่างออกไปครับมามูดไม่มีแรงจูงใจที่จะพิสูจน์ตัวเองในแบบเดียวกับคุณพ่อซึ่งการไปโรงเรียนของเขามันเป็นเรื่องยากมากครับในด้านวิชาการเขาไม่มีความทะเยอทะยานในการเรียนเลยแต่ก็ยังพอมีสภาพแวดล้อมที่หล่อหลอมตัวตนในความชอบนั่นคือความหลงใหลฟุตบอลอย่างไม่ต้องสงสัยมามูดเริ่มรู้จักและเล่นฟุตบอลตอนอายุได้4 ขวบครับเขามีความคิดที่ว่าจะใช้ฟุตบอลเป็นหนทางหลบหนีและต่อสู้เพื่อเปล่งประกายให้ออกมาจากการศึกษาวิชาต่างๆหลังจากเรียนไปด้วยและเล่นฟุตบอลไปด้วยคุณพ่อของเขาเริ่มมีความกังวลใจมากขึ้นมาเรื่อยครับถึงผลการเรียนของลูกชายที่ไม่ดีเอาซะเลยเขาตัดสินใจสืบหาสาเหตุและสังเกตลูกชายอย่างรอบคอบสุดท้ายครับก็พบว่ามามูดนั้นให้ความสำคัญกับการฝึกซ้อมฟุตบอลมากกว่าการเข้าห้องเรียนเขาจึงตัดสินใจเด็ดขาดกับลูกชายเดี๋ยวนั้นครับว่าอยากให้ประสบความสำเร็จในด้านการเรียนมากกว่าและพูดกับลูกชายด้วยน้ำเสียงตรงไปตรงมาว่ามันจะไม่มีฟุตบอลอีกต่อไปความเด็ดขาดครั้งนี้ของคุณพ่อถือเป็นเรื่องที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของมามูดครับสำหรับเด็กคนหนึ่งที่กำลังเติบโตและไม่ได้เรียนเก่งเขาไม่ได้อยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมเพื่อนๆที่เรียนเก่งกาจครับเขาอยู่กับลูกฟุตบอลมากกว่าแม้ว่าเขาจะเข้าใจเจตนาที่ดีของพ่อแต่ตัวมามูดเองก็ต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาจริงๆสุดท้ายเขาตัดสินใจเลือกระหว่างความคาดหวังของพ่อและความฝันของตัวเองครับด้วยความเห็นที่ต่างออกไปเขาละทิ้งการเรียนและเลือกอุทิศตนให้กับฟุตบอลอย่างเต็มที่เขาเล่าเส้นทางชีวิตของตัวเองในอนาคตให้พ่อฟังและแน่นอนครับพ่อของเขาไม่ถูกใจและปฏิเสธแนวคิดนั้นอย่างสิ้นเชิงหลังจากนั้นมันเป็นช่วงเวลาแห่งความขัดแย้งที่ตึงเครียดและเต็มไปด้วยอารมณ์ระหว่างพ่อกับลูกทั้งคู่มีความแน่วแน่เป็นของตัวเองครับต่างคนต่างไม่ยอมถอยทำให้เกิดการปะทะคารมกันอยู่บ่อยครั้งจนส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของพวกเขานี่เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของมามูดเหลือเกินครับเขาต้องการอิสระและทำตามความฝันของตัวเองเพื่อจะพิสูจน์ให้พ่อได้เห็นว่าเส้นทางที่เขาเลือกนั้นมันจะมีค่าพอกับเส้นทางที่พ่อวางไว้ให้แน่แม้ว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นครับตัวมามูดเองก็ยังฝึกซ้อมและลงเล่นฟุตบอลกับสโมสรท้องถิ่นที่มีชื่อว่าวาดีเด็กล่าแล้วผู้อำนวยการกีฬาฝ่ายเยาวชนของสโมสรในตอนนั้นอย่างอาลีอาบูเกชาได้รับรู้ถึงสถานการณ์ที่ตึงเครียดของพ่อลูกคู่นี้เกี่ยวกับเส้นทางชีวิตเขาตัดสินใจเข้าไปแทรกแซงปัญหาครอบครัวมามูดครับเพื่อรักษาความสามัคคีและความสัมพันธ์ในครอบครัวเพราะเขาเองก็ตระหนักได้ถึงพรสวรรค์อันโดดเด่นและจะมีอนาคตที่สดใสในวงการฟุตบอลของมามูดอาลีได้เข้าไปพบพ่อของมามูดครับและได้เสนอข้อตกลง2 ข้อเพื่อเป็นการหาทางออกที่ดีที่สุดเป็นประโยชน์ต่อทั้ง2 ฝ่ายเขาเปิดเผยว่าข้อแรกครับจะช่วยจัดการเรียนของมามูดให้คอยจับตาสอดส่องทำให้เขาตั้งใจเรียนและให้คำมั่นว่าจะไม่เอาฟุตบอลมารบกวนในระหว่างศึกษาอยู่ในชั้นส่วนข้อ2เพื่อให้มามูดได้ทำตามความฝันที่จะเป็นนักฟุตบอลเขาจะจัดการให้โค้ชคนหนึ่งของสโมสรมาฝึกซ้อมมามูดเป็นการส่วนตัวทุกหลังเลิกเรียนวิธีนี้ครับจะยิ่งพัฒนาทักษะของเขาได้ดีกว่าเดิมโดยที่ไม่รบกวนการเรียนอีกด้วยเมื่อมีการจัดการที่สมดุลแบบนี้เกิดขึ้นเวลาก็ผ่านมาไม่นานครับความสงบสุขและสามัคคีในครอบครัวของมามูดก็กลับคืนมาอีกครั้งเขาทุ่มเทให้กับการเรียนจนสำเร็จการศึกษาจากอเมริกันอินเตอร์เนชั่นแนลไคโรในที่สุดความพยายามและวินัยนี้ครับทำให้เขาได้รับพรจากคุณพ่อให้ไล่ตามความฝันเส้นทางฟุตบอลได้อย่างเต็มที่มามูดเริ่มเปิดฉากเข้าสู่เส้นทางบทใหม่ในชีวิตครับเขาพัฒนาทักษะด้านฟุตบอลขึ้นมาเรื่อยๆจนได้พบกับตำนานของเชลซีอย่างฟอรองมารูดาที่จะเข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้กับตัวเขาและช่วยพัฒนาศักยภาพในตัวมารูดาให้ความสนใจมามูดเป็นพิเศษครับเขาให้คำแนะนำต่างๆและกลายเป็นต้นแบบในการสร้างชื่อเสียงให้ประสบความสำเร็จ
เร็จในยุโรปเช่นเดียวกับที่เขาเคยทำในช่วงแรกเขามีปัญหาทางด้านกายภาพครับมามูธจำเป็นต้องปรับปรุงกล้ามเนื้อของตัวเองเพื่อแข่งขันในระดับที่สูงขึ้นเมื่อเขาเข้าอายุได้17 ปีการทำงานหนักของมามูธก็ได้รับผลตอบแทนครับเขาได้ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของวาลีเดกลาหลังทำผลงานได้อย่างน่าเหลือเชื่อในชุดเยาวชนจากผลงาน44 ประตูโดยใช้เวลาลงเล่นเพียงแค่28 เกมเท่านั้นแม้ว่าเขาจะถูกเรียกตัวขึ้นมาชุดใหญ่แล้วและก็ได้รับข้อเสนอให้เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกแต่มามูธเลือกที่จะไม่เซ็นครับเขาปฏิเสธทุกครั้งด้วยเหตุผลเชิงกลยุทธ์นั่นคือในตอนนี้เขามีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นและถูกจับตามองจากทีมงานของสโมสรในยุโรปมามูธไม่ต้องการให้เกิดความยุ่งยากใดๆในเรื่องของสัญญาครับที่มันอาจจะขัดขวางการย้ายทีมไปต่างประเทศเพราะสำหรับนักเตะจากอะคาเดมี่ถ้ามีการเซ็นสัญญาอาชีพกันแล้วจะมีขั้นตอนการเจรจาเพิ่มมากขึ้นเมื่อต้องเจรจากับสโมสรต่างประเทศการย้ายทีมในฐานะนักเตะอะคาเดมี่จะง่ายกว่าแล้วมามูธเองก็เข้าใจเรื่องนี้ดีครับการมองการไกลของเขามันก็ได้ผลจริงๆเมื่อวอลฟบวกมอบสัญญาอาชีพฉบับแรกให้เขาและเขาก็ตัดสินใจย้ายไปดินแดนยุโรปทันทีครับแม้ว่าจะเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับกับสิ่งที่เขาต้องเผชิญทางการปรับตัวภาษาและอาหารการกินเขาใช้เวลาขวบปีแรกกับวอลฟบวกในชุดU23เป็นหลักมุ่งมั่นทำงานของตัวเองอย่างหนักเพื่อต้องการประสบความสำเร็จและรอคอยที่จะได้โอกาสขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่จนเวลาผ่านมากว่า3 ปีครับมามูธพัฒนาและยกระดับฝีเท้าของตัวเองได้แล้วในที่สุดก็สำเร็จผลเขาได้รับโอกาสลงเล่นกับทีมชุดใหญ่แต่ก็ไม่สามารถสร้างความประทับใจได้ครับโดยความที่ยังเป็นดาวรุ่งอายุแค่20 ปีในตอนนั้นทางสโมสรประเมินว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับเวทีมุนเดสลิก้ามามูธถูกปล่อยออกจากสโมสรในฐานะยืมตัวครับลงไปเล่นในดิวิชั่น2กับซังเปาลีช่วงครึ่งฤดูกาลหลังของปี2020ถึง2021โดยผลงานส่วนตัวของเขาก็ถือว่าใช้ได้ครับลงสนามไป21 นัดทำได้7 ประตู3 แอสซิสต์แต่กลับมาก็ยังไม่ได้โอกาสลงสนามกับวอลฟบวกเขาถูกปล่อยยืมตัวอีกครั้งครับในปีต่อมาฤดูกาล2021-2022โดยครั้งนี้เป็นสโมสรสตุตการ์ดเขาลงเล่นให้ม้าขาวไป21 นัดเท่ากับซังเปาลีแต่ทำประตูได้น้อยกว่าทำได้แค่3 ลูกกับอีก5 แอสซิสต์ซึ่งมันเป็นกราฟที่ไม่ได้พุ่งขึ้นเลยครับนั่นหมายความว่าเขาต้องกลับมาต่อสู้เพื่อโอกาสลงสนามในทีมชุดใหญ่ของวอลฟบวกอีกตัวของมามูธมีความมุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ตัวเองไม่เคยเปลี่ยนแปลงครับเขาทำงานอย่างหนักแสดงให้เห็นถึงความอดทนให้นิโก้โควัคได้เห็นโดยฤดูกาล2022-2023เขาลงสนามให้วอลฟบวกไป36 นัดทำได้แค่6 ประตู1 แอสซิสต์ซึ่งเป็นผลงานที่ไม่ดีเอาซะเลยแล้วยิ่งไปกว่านั้นเขาต้องเผชิญกับความท้าทายในช่วงเดือนสุดท้ายที่วอลฟบวกเมื่อมีสื่อของเยอรมันครับรายงานว่าเขาต้องการเงินเดือนที่สูงขึ้นในสัญญาใหม่เพราะสัญญาเดิมกำลังจะหมดลงในอีกไม่กี่สัปดาห์ไม่อย่างนั้นเขาจะย้ายออกจากสโมสรไปแบบฟรีๆซึ่งก็ทำให้แฟนบอลของวอลฟบวกไม่พอใจเขาอย่างมากครับและเรียกร้องให้ออกจากทีมไปได้เลยซึ่งต่อมาก็เป็นไอแท็กแฟรงก์เฟิร์ตที่ได้ตัวมามูธไปแบบฟรีๆเขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยมครับปรับตัวเข้ากับเพื่อนๆทีมใหม่ได้อย่างรวดเร็วก้าวผ่านคำว่าดาวรุ่งได้แล้วพร้อมทำผลงานสร้างความประทับใจให้แฟนบอลแฟรงก์เฟิร์ตได้เห็นกันแบบเต็มตาครับแค่ปีแรกเขาลงสนามไป41 นัดยิงได้17 ประตูกับอีก6 แอสซิสต์เขาได้ใช้จุดเด่นแสดงความเป็นตัวเองมากขึ้นเรียกได้ว่ายกระดับแบบก้าวกระโดดครับเขาเป็นนักเตะที่มีความเร็วและขยันคอยหาตำแหน่งพื้นที่และช่องว่างอยู่ตลอดเวลาพอแฟรงก์เฟิร์ตของดีโน่ท็อปโมเลอร์มีวิธีการเล่นแบบเพรสซิ่งสูงเล่นบอลไดเรกต่อบอลน้อยจังหวะจากหลังไปหน้าด้วยความเร็วสูงตามสไตล์โค้ชชาวเยอรมันนั่นทำให้มามูธอันตรายสุดๆครับไม่ว่าจะจากมุมไหนของสนามแม้ว่าเขาจะเป็นเบอร์9ธรรมชาติแต่ยังเล่นได้ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาหรือตัวรุกทั้งลงมารับบอลเองก็ได้ตัดมาที่ฤดูกาลปัจจุบันครับเขาคืออาวุธเด็ดที่อันตรายที่สุดของแฟรงก์เฟิร์ตยิ่งเล่นยิ่งดียิงได้เป็นกอบเป็นกำกราฟชีวิตที่พุ่งขึ้นเรื่อยๆ26 นัดทำได้20 ประตู14 แอสซิสต์และผลงานที่ท็อปฟอร์มกับแฟรงก์เฟิร์ต2 ปีทำให้มามูธถูกตั้งฉายาว่าเป็นเจ้าชายอียิปต์เลยทีเดียวครับคนที่จะขึ้นเป็นราชาอียิปต์คนต่อไปต่อจากโมซาลาห์นี่คือปัจจุบันและอนาคตของทีมชาติอียิปต์อย่างแท้จริงขอเปิดเผยว่าติดต่อกับซาร่าอยู่ตลอดครับคอยขอคำแนะนำจากพี่ใหญ่ทีมชาติอยู่เสมอพร้อมยังยกว่าซาร่าเป็น1 ใน 3นักเตะที่เก่งที่สุดในโลกและอยากเป็นให้ได้แบบนั้นซาร่าคือแรงบันดาลใจของเขามาจนถึงวันนี้ครับกลับมาที่ปัจจุบันเขามีข่าวกับทีมยักษ์ใหญ่ทั่วทั้งยุโรปด้วยฟอร์มที่โดดเด่นเกินไปแต่สุดท้ายก็จบที่แมนซิตี้ด้วยค่าตัว75 ล้านยูโรซึ่งเป็นการทุ่มในตลาดหน้าหนาวซะด้วยครับเขาเปิดเผยว่ามี3 เหตุผลที่ตัดสินใจย้ายมาเรือใบสีฟ้านั่นคือเป๊ป กวาร์ดิโอลาความพร้อมของสโมสรและแมนซิตี้เป็นทีมที่ประสบความสำเร็จมากสุดในช่วงหลังการเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้1 ในทีมที่ดีที่สุดในโลกเป็นความรู้สึกที่มหัศจรรย์มากผมกับครอบครัวภูมิใจมากผมต้องการคว้าแชมป์กับซิตี้และรู้สึกได้เลยว่ากำลังเข้าร่วมทีมที่มีความกระหายชัยชนะและสภาพแวดล้อมแห่งชัยชนะผมอยากเป็นคนสำคัญของทีมและต้องการแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่ผมสามารถทำได้สุดท้ายครับเส้นทางชีวิตของมามูธเขาต้องเผชิญอุปสรรคมากมายทั้งการไม่ลงรอยกับพ่อตั้งแต่ยังเล็กเรื่องการเลือกเส้นทางอาชีพซึ่งเป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อที่สำคัญอย่างมากครับในเวลานั้นเราอาจจะไม่ได้เห็นเขาเป็นเจ้าชายอียิปต์แบบวันนี้ก็เป็นได้ทั้งมีช่วงเวลาที่ดีและ
ไม่ดีในการเป็นนักฟุตบอลการปรับตัวสภาพแวดล้อมความยากลำบากที่วอร์บวกการทำงานหนักของเขาจนมาเจอจุดเปลี่ยนที่แฟรงก์เฟิร์ตเขาค้นพบจังหวะของตัวเองงัดพรสวรรค์พิสูจน์ศักยภาพที่มีได้อย่างน่าเหลือเชื่อจนประสบความสำเร็จอย่างสูงได้ย้ายมาทีมระดับโลกอย่างแมนซิตี้และเขากำลังจะเริ่มเขียนบทใหม่กับเรือใบสีฟ้าด้วยฝีเท้าของตัวเองและนี่คือเรื่องราวของโอมา มามูธราชาอียิปต์คนต่อไปกับเส้นทางชีวิตที่ขัดใจพ่อ